เหมือนมีบางอย่างพยายามจะเข้ามาข้างในเสียงมันไม่ใช่เสียงคนธรรมดามันคล้ายสัตว์คล้ายลมแต่ก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่างจนข้างในเริ่มเงียบไปชั่วขณะก่อนจะมีเสียงสะดุ้งเสียงขยับตัวแล้วตามมาด้วยเสียงร้องไห้ของสองพี่น้องที่เริ่มหวาดกลัวจริงๆความมืดในบ้านทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัวขึ้นเป็นเท่าตัวทั้งสองคนกอดกันแน่นร้องเรียกพ่อแม่ทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางมีใครได้ยินเสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่องเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังวนอยู่รอบบ้านไม่ยอมไปไหนสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนเรื่องเล่าผีมงวันนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องมาเล่าให้ฟังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวมากจากการที่จะไปแค่จีบสาวแต่สุดท้ายเกือบเอาชีวิตไปทิ้งฟรีๆขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามและคอยกดไลค์กดแชร์และขอขอบคุณทุกท่านที่ติเตือนทำให้ช่องนี้ได้พัฒนาเติบโตมากขึ้นด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับมันเริ่มต้นยังไงเรื่องนี้ได้มาจากตาคนหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับตาแกบอกว่าในช่วงเวลานั้นตาแกยังเป็นเด็กอยู่เลยแต่แกก็พอเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้แล้วณเวลานั้นมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งเล็กๆตาแกไม่ขอบอกสถานที่นะครับในเวลานั้นมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่คนหนุ่มคนสาวเยอะพอๆกันแบบที่ถ้าใครโสดก็ไม่เหงาง่ายๆแน่นอนครอบครัวของไหมเก๋อกับเซียก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ทั้งสองเป็นพี่น้องที่อายุห่างกันแค่ปีเดียวโตมาด้วยกันแทบทุกอย่างคนพี่ดูนิ่งๆส่วนคนน้องจะขี้เล่นนิดหน่อยแต่รวมๆแล้วก็ยังเรียบร้อยกันทั้งคู่ช่วงนั้นพ่อแม่ของไหมเก๋อไปปลูกไร่ข้าวโพดที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณชั่วโมงหนึ่งเหตุผลหลักคือไก่ที่เลี้ยงไว้ที่บ้านมักจะป่วยแล้วก็ตายบ่อยแบบหาสาเหตุไม่ค่อยได้เลยตัดสินใจย้ายไปเลี้ยงที่ไร่แทนเพราะมีทั้งอาหารและพื้นที่กว้างกว่ากลางวันก็ปล่อยกลางคืนก็ต้องปิดเหลาเป็นงานที่ต้องทำทุกวันแบบเลี่ยงไม่ได้พ่อแม่เลยต้องไปกลับเช้าเย็นตลอดแต่พอเริ่มเหนื่อยเข้าจริงๆก็พยายามให้ลูกชายไปช่วยนอนเฝ้าบ้างทว่าลูกชายกลับไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่กลางคืนทีไรหายตัวตลอดเหมือนมีธุระสำคัญที่บ้านมากกว่าสุดท้ายแม่เลยหันมาใช้วิธีให้ไหมเก๋อกับเสียไปแทนบอกว่าทั้งสองคนก็โตแล้วไปเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวทำงานเสร็จถ้ามืดก็นอนค้างที่ไร่เลยเช้ามาค่อยเปิดเหลาให้อาหารแล้วกลับบ้านฟังดูเหมือนง่ายแต่ความจริงคือไร่ข้าวโพดที่ว่ามันเงียบและโล่งมากกลางวันอาจจะไม่มีอะไรแต่พอแดดหมดเมื่อไหร่บรรยากาศมันจะเปลี่ยนทันทีเสียงลมเสียงต้นข้าวโพดเสียดสีกันเบาๆมันดังชัดกว่าปกติจนบางครั้งก็ทำให้รู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินอยู่ไม่ไกลทั้งสองคนเลยเริ่มไปกลับในช่วงแรกแต่หลายครั้งกว่าจะจับไก่เข้าเล้าปิดทุกอย่างเสร็จท้องฟ้าก็มืดไปแล้วต้องเดินกลับบ้านท่ามกลางความมืดแบบไม่มีไฟทางมีแค่แสงจันทร์กับความเงียบที่มันเงียบเกินไปจนเริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคสุดท้ายทั้งสองคนเลยมองหน้ากันแล้วตกลงแบบไม่ต้องพูดเยอะว่าถ้ามืดขนาดนี้นอนค้างที่ไร่ไปเลยน่าจะสบายใจกว่าถึงจะไม่ได้สบายใจทั้งหมดก็ตามพอนานเข้าทั้งสองพี่น้องก็เริ่มโตขึ้นมีหนุ่มๆในหมู่บ้านแวะเวียนเข้ามาคุยมากขึ้นเรื่อยๆแต่ยิ่งสองคนนี้ต้องไปนอนค้างที่ไร่บ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งกลายเป็นช่องว่างให้บางคนเริ่มคิดไม่ดีโดยเฉพาะเย่งกับเย้สองคนนี้มาหาบ่อยจนรู้ทางรู้เวลารู้จังหวะชีวิตของสองพี่น้องแทบหมดบางคืนมาก็ได้เจอได้นั่งคุยกันแบบธรรมดาแต่บางคืนมาถึงกลับเงียบบ้านปิดไม่มีใครอยู่พอไปถามคนแถวนั้นก็ได้คำตอบเดิมๆว่าสองพี่น้องไปที่ไร่ไปปิดเล้าไก่แล้วก็นอนค้างดูแลไก่พรุ่งนี้ถึงจะกลับเท่านั้นแหละความคิดมันก็เริ่มเปลี่ยนจากแค่จะมาหากลายเป็นอยากตามไปหาให้ถึงที่เย่งกับเย้เลยไปยืนคุยกันวางแผนกันแบบคนที่เริ่มคิดเกินเลยว่าคืนไหนมาถึงแล้วไม่เจอก็จะเดินไปที่ไร่ทันที
ไปคุยไปนั่งเป็นเพื่อนแบ่งกันชัดเจนคนหนึ่งคุยกับคนพี่อีกคนคุยกับคนน้องคุยไปก็ยิ้มไปเหมือนมั่นใจเกินไปว่าสักคืนมันต้องได้อะไรกลับมาแน่ๆแล้วคืนที่คิดไว้ก็มาถึงพอมาถึงบ้านแล้วไม่เจอใครเยงก็พูดขึ้นทันทีว่าสองคนนั้นต้องอยู่ที่ไร่แน่ๆไม่ต้องเสียเวลาทั้งคู่เลยรีบเดินไปทันทีใจมันเหมือนจะเต้นแรงขึ้นทุกก้าวความเงียบของทางเดินยิ่งทำให้ความคิดมันชัดขึ้นเรื่อยๆว่าคืนนี้ต้องไม่เหมือนทุกคืนที่ผ่านมาแต่พอไปถึงจริงๆในบ้านหลังเล็กกลางไร่สองพี่น้องก็ใช้ชีวิตตามปกติเลี้ยงไก่เสร็จจับเข้าเล้าปิดทุกอย่างเรียบร้อยกลับเข้ามากินข้าวแบบง่ายๆแล้วก็เอนตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้าโดยไม่รู้เลยว่านอกบ้านหลังนั้นกำลังมีคนสองคนค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีอยู่ๆก็มีเสียงผิวปากกับเสียงคนคุยกันลอยมาใกล้ๆจนไหมเกอร์สะดุ้งนิดหนึ่งก่อนจะถามออกไปว่าใครมาน่ะไหมเสียก็หันมามองหน้าพี่แล้วตอบแบบครึ่งแซวครึ่งจริงว่าสงสัยหนุ่มของพี่หรือเปล่าฉันก็ไม่ได้บอกใครนะว่ามานอนที่ไร่สักพักเสียงเรียกก็ดังขึ้นข้างผนังบ้านเรียกชื่อทั้งสองคนชัดเจนพอฟังดีๆก็รู้ทันทีว่าเป็นเยงกับเยสองพี่น้องเลยโล่งใจนิดหนึ่งแล้วตอบกลับไปก่อนจะเปิดประตูให้เข้ามาในบ้านจุดตะเกียงให้สว่างขึ้นเล็กน้อยบรรยากาศในห้องเล็กๆดูอบอุ่นขึ้นทันทีจากแสงไฟสีส้มอ่อนหนุ่มสองคนก็เข้ามานั่งคุยด้วยทำทีเหมือนมาเป็นเพื่อนเฉยๆแต่สายตาและท่าทีมันก็มีอะไรแฝงอยู่แบบที่ใครก็ดูออกว่าคิดอะไรอยู่เยงกับเยแอบดีใจกันเงียบๆเพราะคิดว่าคืนนี้น่าจะเป็นโอกาสของตัวเองพอเวลาผ่านไปจนดึกมากขึ้นเยงก็ลองพูดขึ้นมาว่าดับตะเกียงแล้วนอนกันเถอะจะได้พักผ่อนกันจริงสองสาวก็รีบตอบกลับทันทีแบบระวังตัวว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวจะมีใครทำอะไรไม่ดีหนุ่มๆก็รีบแก้ตัวว่าไม่ได้คิดแบบนั้นแค่อยากให้นอนสบายๆเท่านั้นสุดท้ายทั้งสองสาวก็ยอมดับตะเกียงแต่ยังคงปล่อยให้กองไฟค่อยๆมอดลงเองแสงสลัวๆจากฐานไฟทำให้ในห้องยังพอมองเห็นเงาร่างกันอยู่รางๆทั้งสองพี่น้องนอนชิดกันใช้ผ้าห่มผืนเดียวห่มแล้วก็ดึงเข้าหากันแน่นเหมือนจะสร้างระยะห่างจากอีกฝั่งให้มากที่สุดส่วนหนุ่มสองคนก็ไปนอนอีกด้านหนึ่งของห้องความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะในความมืดนั้นทุกคนยังตื่นกันหมดต่างคนต่างคิดต่างคนต่างระแวงเสียงขยับตัวเล็กๆน้อยๆกลายเป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่าคืนนี้ไม่มีใครได้นอนหลับสนิทจริงๆหนุ่มสองคนนั้นพยายามเข้าไปหยอกเข้าไปใกล้แต่สองพี่น้องก็ไม่ยอมเลยทั้งความอายทั้งความระวังตัวทำให้ไม่เปิดโอกาสให้แม้แต่นิดเดียวจะจับจะคุยจะลองแหย่อะไรก็โดนปัดกลับหมดจนเวลาล่วงไปเกือบเช้าความตั้งใจที่คิดไว้มันก็พังไม่เป็นท่าสุดท้ายเย่งกับเย่ก็ได้แต่นอนนิ่งๆแล้วลุกขึ้นเปิดประตูออกไปแบบเงียบๆกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่มันค้างคาพอทั้งสองกลับไปแล้วสองพี่น้องก็นอนต่อจนเช้าลุกขึ้นไปเปิดเล้าไก่ให้อาหารตามปกติแล้วก็กลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรื่องเมื่อคืนก็ไม่ได้เล่าให้พ่อแม่ฟังเพราะมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ขโมยหรือคนร้ายเป็นแค่คนรู้จักที่มาหาเท่านั้นแต่ฝั่งเย่งกับเย่กลับไม่คิดแบบนั้นทั้งคู่เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังหวังจะระบายแต่กลับโดนแซวโดนสอนโดนเหน็บแนมจนเสียหน้าบางคนก็พูดเหมือนรู้ดีว่าถ้าเป็นตัวเองคงทำได้มากกว่านี้บางคนก็แนะนำวิธีแบบมีชั้นเชิงให้ลองใหม่จนสุดท้ายทั้งสองคนก็เก็บคำพวกนั้นมาคิดแล้วตัดสินใจจะลองอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ไปแบบเดิมแต่จะใช้วิธีที่ถูกสอนมา
ผ่านไปเกือบ10 คืนทั้งสองก็กลับไปที่หมู่บ้านอีกครั้งพอไปถึงบ้านก็ไม่เจอสองพี่น้องเหมือนเดิมรู้ทันทีว่าต้องอยู่ที่ไร่แน่ๆความมั่นใจรอบนี้มันมากกว่าครั้งก่อนเพราะมีแผนในหัวชัดเจนทั้งคู่จึงรีบเดินไปที่ไร่แต่พอใกล้ถึงก็ถอดรองเท้าออกย่องเงียบๆเหยียบพื้นดินทีละก้าวไม่ให้มีเสียงพอมาถึงข้างผนังบ้านก็เริ่มทำตามที่ถูกสอนส่งเสียงแปลกๆเคาะผนังเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอเหมือนมีบางอย่างพยายามจะเข้ามาข้างในเสียงมันไม่ใช่เสียงคนธรรมดามันคล้ายสัตว์คล้ายลมแต่ก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่างยิ่งทำยิ่งเหมือนยิ่งเคาะยิ่งแรงจนข้างในเริ่มเงียบไปชั่วขณะก่อนจะมีเสียงสะดุ้งเสียงขยับตัวแล้วตามมาด้วยเสียงร้องไห้ของสองพี่น้องที่เริ่มหวาดกลัวจริงๆความมืดในบ้านทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัวขึ้นเป็นเท่าตัวทั้งสองคนกอดกันแน่นร้องเรียกพ่อแม่ทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางมีใครได้ยินเสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่องเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังวนอยู่รอบบ้านไม่ยอมไปไหนแล้วหนุ่ม2 คนนั้นก็ย่องกลับไปตั้งหลักทิ้งช่วงให้ทุกอย่างดูเนียนก่อนจะทำทีเดินคุยกันเสียงดังเหมือนเพิ่งมาถึงจริงๆพอเข้ามาใกล้บ้านพักที่ไร่ก็เรียกชื่อ2 พี่น้องตามปกติน้ำเสียงดูสบายๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเลยฝั่งไหมเก๋อกับไหมเสียที่ยังกลัวจนตัวสั่นพอได้ยินเสียงคนคุ้นเคยก็รีบจุดตะเกียงเปิดประตูแทบจะทันทีสีหน้าทั้งสองยังซีดอยู่เล่าเรื่องที่เพิ่งเจอไปแบบรัวๆว่ามีบางอย่างมาเคาะผนังเสียงดังเหมือนจะพังบ้านเข้ามาไม่รู้ว่าเป็นเสือเป็นสัตว์หรืออะไรกันแน่แต่ตอนนั้นมันน่ากลัวจนตั้งสติแทบไม่ได้เย่งกับเย่พอเห็นแบบนั้นก็รู้เลยว่าแผนได้ผลจึงรีบเข้าไปปลอบกอดคนละหนึ่งพูดให้ใจเย็นลงทำตัวเหมือนเป็นที่พึ่งเดียวในตอนนั้นบอกว่าไม่ต้องกลัวพวกเขามาแล้วจะอยู่เป็นเพื่อนจะคอยดูให้เองคำพูดมันฟังดูจริงจังน่าเชื่อโดยเฉพาะกับคนที่กำลังกลัวจนไม่เหลือเหตุผล2 พี่น้องเลยยิ่งเกาะแน่นเหมือนกลัวอยู่คืนนั้นประตูถูกล็อกแน่นแสงตะเกียงค่อยๆหรี่ลงบรรยากาศในห้องเริ่มผ่อนคลายเงียบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากตอนแรกจากความกลัวกลายเป็นการพึ่งพาจากความระแวงกลายเป็นการปล่อยตัวตามสถานการณ์สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปตามที่หนุ่ม2 คนวางไว้ความตั้งใจที่เคยพลาดในครั้งก่อนรอบนี้มันสำเร็จจริงๆพอใกล้เช้าทั้งสองก็ค่อยๆลุกขึ้นทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพูดกับ2 พี่น้องว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนต้องไปช่วยงานต่อ2 พี่น้องก็เงียบๆไม่ได้พูดอะไรออกมามากนักมีแค่บรรยากาศแปลกๆที่ค้างอยู่ในห้องนั้นพอเดินออกมาจากบ้านไร่เย่งกับเย่หันมามองหน้ากันแล้วยิ้มต่างคนต่างพูดแซวกันเองว่าครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวแล้วคุณก็ได้ฉันก็ได้แบบที่ตั้งใจไว้พอกลับถึงหมู่บ้านก็รีบเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังทันทีเล่าด้วยน้ำเสียงภูมิใจเหมือนอยากลบคำดูถูกจากครั้งก่อนบอกว่าคราวนี้ใช้วิธีที่ทุกคนสอนมาเป๊ะแกล้งทำให้กลัวก่อนแล้วค่อยเข้าไปทีหลังได้ผลจริงอย่างที่คิดไว้เพื่อนๆที่ฟังก็หัวเราะกันบ้างก็พยักหน้าบ้างก็พูดเสริมว่าคราวก่อนพลาดเพราะไม่ใช้หัวครั้งนี้ถือว่าเริ่มเป็นผู้ชายจริงๆกันแล้วต่างคนต่างพูดกันสนุกเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาในวงของพวกเขาพอผ่านไปได้ไม่กี่คืนทั้ง2 พี่น้องก็ยังต้องไปนอนค้างที่ไร่เหมือนเดิมแต่คราวนี้ความรู้สึกมันไม่เหมือนก่อนแล้วมันมีทั้งความกลัวทั้งความคิดวนอยู่ในหัวคนพี่เริ่มพูดขึ้นเบาๆว่าที่ผ่านมาเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นง่ายเกินไปถ้าเกิดมีอะไรตามมาจริงๆจะทำยังไงพ่อแม่จะมองหน้ายังไงคนน้องก็เงียบไปพักหนึ่งก่อนจะตอบกลับว่าจริงถ้ามีลูกขึ้นมาทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานเรื่องมันจะไม่ใช่แค่ของเราแล้วมันจะกระทบทั้งครอบครัว2 คนเลยตกลงกันตรงนั้นเลยว่าถ้าหนุ่ม2 คนนั้นมาอีกจะไม่เปิดประตูให้เด็ดขาดต่อให้มาเรียกยังไงก็ต้องใจแข็งไว้ก่อนถ้ารักกันจริงก็ต้องมาพูดกันดีๆในที่สว่างไม่ใช่มาเอาเปรียบกันตอนกลางคืนแบบนี้คืนนั้นพอทุกอย่างเงียบลงเย่งกับเย่ก็เดินมาที่ไร่เหมือนเคย
แต่คราวนี้ท่าทีมันเปลี่ยนไปชัดเจนทั้งสองคุยกันแบบสบายๆเหมือนมั่นใจเต็มที่คิดว่าแค่ไปเคาะประตูเดี๋ยวก็เปิดเหมือนเดิมไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรให้วุ่นวายพอมาถึงหน้าบ้านก็เรียกเสียงดังตามปกติบอกให้เปิดประตูขอเข้าไปคุยแต่ผิดคาดข้างในเงียบสนิทไม่มีเสียงตอบไม่มีเสียงเดินไม่มีแม้แต่เงาของคนขยับอยู่หลังประตูทั้งสองเริ่มเคาะแรงขึ้นจากเคาะธรรมดากลายเป็นเคาะถี่เคาะแรงจนเสียงมันสะท้อนไปทั่วบ้านแต่ข้างในก็ยังเงียบอยู่ดีจนในที่สุดเสียงของสองพี่น้องก็ดังออกมาแบบห่างๆบอกว่าพวกเธอเหนื่อยแล้วให้กลับไปก่อนเอาไว้ค่อยคุยกันวันหลังคำตอบนั้นเหมือนราดน้ำเย็นใส่หน้าเย่งกับเย่เริ่มหงุดหงิดทันทีพยายามพูดต่อบอกว่าไม่ได้จะทำอะไรแค่อยากคุยอยากอยู่เป็นเพื่อนแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงประตูก็ยังไม่เปิดสุดท้ายความอดทนก็เริ่มหมดทั้งสองหยิบไม้มาเคาะกระแทกแรงขึ้นเหมือนจะกดดันให้เปิดแต่ฝั่งในบ้านก็ยังเหมือนเดิมไม่มีใครขยับออกมาจากความมั่นใจตอนแรกกลายเป็นความหัวร้อนแบบชัดเจนจะพังประตูก็ไม่กล้าจะยืนรอก็เสียเวลาจะกลับก็เสียหน้ายืนอยู่อย่างนั้นจนเวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆจนเกือบเที่ยงคืนสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้เดินกลับออกมาทั้งที่ยังไม่หายหงุดหงิดระหว่างทางกลับทั้งสองก็เริ่มบ่นกันเองแบบไม่พอใจบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้น่าจะใช้วิธีเดิมตั้งแต่แรกแกล้งให้กลัวก่อนยังไงก็คงได้ผลมากกว่าแบบนี้คำพูดมันเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆจากแค่บ่นกลายเป็นเหมือนคิดจะเอาคืนคืนนั้นพวกเขากลับไปด้วยความผิดหวังเต็มๆสิ่งที่เคยคิดว่าได้ง่ายกลับถูกปิดตายแบบไม่เหลือช่องเลยและในความเงียบของบ้านไร่หลังนั้นประตูที่ไม่เปิดในคืนนั้นมันไม่ใช่แค่การปฏิเสธธรรมดาแต่มันเหมือนเป็นเส้นบางๆที่ถูกขีดขึ้นมาว่าต่อให้เคยเข้ามาได้ครั้งนี้จะไม่มีทางได้เหมือนเดิมอีกทั้งคู่เลยกลับมาอยู่บ้านได้10 กว่าคืนหนุ่ม2 คนนั้นก็กลับไปหมู่บ้านเดิมอีกครั้งเหมือนเคยแต่ครั้งนี้กลับไม่เจอสาวทั้ง2 คนเลยเพราะมีคนบอกว่าไปนอนค้างที่ไร่อีกแล้วเหมือนเดิมพอได้ยินแบบนั้นทั้งสองก็ไม่รอช้ารีบเดินตามไปทันทีด้วยความคิดเดิมในหัวว่าคืนนี้ต้องได้ผลเหมือนทุกครั้งพอไปถึงใกล้ไร่ก็เริ่มเปลี่ยนแผนทันทีค่อยๆย่องเข้าไปในความมืดแบบเงียบที่สุดแล้วเริ่มเคาะผนังบ้านไม้ตึงๆทีละจังหวะก่อนจะค่อยๆเพิ่มแรงขึ้นพร้อมทำเสียงคำรามต่ำๆเรียนเสียงเสือเหมือนมีสัตว์ป่ามาเดินวนอยู่รอบบ้านเขย่าผนังจนทั้งบ้านสั่นสะเทือนรวมถึงหญ้าคาและพื้นดินรอบๆเหมือนจะพังลงได้ทุกเมื่อข้างในบ้านตอนนั้น2 สาวสะดุ้งตื่นพร้อมกันทันทีแล้วรีบกอดกันแน่นด้วยความกลัวทั้งน้ำตาไม่รู้เลยว่าข้างนอกเป็นตัวอะไรเสียงข้างนอกยิ่งทวีความน่ากลัวขึ้นทั้งเคาะทั้งข่วนผนังทั้งเคาะใต้พื้นบ้านเหมือนกำลังจะหาทางพังเข้ามาให้ได้ทำเอาทั้งสองยิ่งกลัวจนตัวสั่นไม่กล้าขยับหนุ่มทั้งสองด้านนอกก็ยิ่งทำแรงขึ้นเพราะคิดว่าแผนกำลังได้ผลทั้งเคาะทั้งคำรามวนไปมาอยู่รอบบ้านจนบรรยากาศทั้งไร่เหมือนถูกกดทับด้วยความอึดอัดพอเห็นข้างในไม่มีเสียงตอบก็ถอยกลับไปที่ต้นทางก่อนแล้วแอบย่องกลับมาใหม่อีกครั้งคราวนี้เปลี่ยนเป็นเสียงพูดปกติเดินเข้ามาเหมือนคนทั่วไปอยู่ไหมเย็งมาแล้วเปิดประตูหน่อยพอเสียงเปลี่ยนเป็นคนจริงข้างในบ้าน2 สาวก็เริ่มลังเลทั้งกลัวทั้งคิดว่าอาจจะเป็นพวกเขาจริงๆจึงตะโกนถามกลับไปเสียงสั่นว่าพวกคุณใช่ไหมหนุ่มทั้ง2ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งดีใจเพราะคิดว่าแผนได้ผลแล้วจึงรีบตอบกลับทันทีว่าใช่พวกเขาเองให้เปิดประตูเร็วพอประตูค่อยๆเปิดออกทั้ง2ก็รีบเข้าไปทันทีแล้ว2 สาวก็พุ่งเข้ามากอดคนละคนแน่นทั้งน้ำตาพร้อมบอกว่าก่อนหน้านี้มีเสียงเหมือนสัตว์ป่าทั้งเสือทั้งแมวมาร้องอยู่รอบบ้าน
ทั้งเคาะทั้งเขย่าจนคิดว่าจะพังบ้านเข้ามาหนุ่มทั้งสองทำเป็นนิ่งแล้วหัวเราะเบาๆปลอบว่าไม่ต้องกลัวพวกเขามาแล้วไม่มีอะไรหรอกแค่ลมกับเสียงป่าคืนนั้นพวกเขาก่อไฟเล็กๆให้สว่างในบ้านบรรยากาศค่อยๆเงียบลงแต่ความรู้สึกยังไม่หายไปง่ายๆไฟตะเกียงค่อยๆโมดลงทีละนิดจนเหลือแค่ความมืดสลัวแล้วคืนนั้นทั้ง4 คนก็อยู่ในบ้านเดียวกันตลอดคืนโดยสองสาวยังคงกอดหนุ่มทั้งสองไว้แน่นด้วยความกลัวปนโล่งใจขณะนั้นหนุ่มทั้งสองก็บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนพอรุ่งเช้าหนุ่มทั้ง2 คนพอใจแล้วก็กลับบ้านไปตามปกติหลังจากนั้นเรื่องก็วนอยู่แบบเดิมเพราะสาว2 คนนั้นโดนมาแล้วรอบที่2ก็เริ่มกลัวขึ้นเรื่อยๆกลัวไปถึงเรื่องอนาคตว่าจะมีปัญหาอะไรตามมาอีกไม่รู้จะจัดการยังไงจะไม่ไปนอนเฝ้าไก่ก็ไม่ได้เพราะงานมันต้องทำต้องไปปิดเล้าไก่เปิดเล้าไก่ทุกวันชีวิตก็เลยต้องวนอยู่แบบนี้พอคืนนั้นกลับมาถึงบ้านทั้งสองก็รีบเล่าให้แม่ฟังทันทีด้วยสีหน้ายังไม่หายตื่นว่าแม่พวกเรา2 คนไปนอนเฝ้าไก่มาเป็นปีๆแล้วก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ช่วงนี้มันแปลกมากพอไปนอนค้างที่ไร่อยู่ๆก็มีเสียงเหมือนเสือเหมือนแมวมาร้องอยู่รอบบ้านมีมิวมีมิววนไปวนมาแล้วก็มาเคาะผนังเขย่าบ้านแรงมากจนบ้านแทบสั่นพวกเรากลัวมากจริงๆรอบนี้เป็นรอบที่2แล้วแม่ได้ยินก็รีบถามทันทีว่าแล้วเสียงมันร้องยังไงแน่ลูกสาวก็รีบตอบแบบยังสั่นๆว่ามันเหมือนเสียงแมวก็ไม่ใช่เสือก็ไม่ใช่บางทีก็เหมือนแมวบางทีก็เหมือนเสือแล้วก็เคาะผนังชนบ้านดังมากรอบแรกพวกเรายังไม่รู้เรื่องก็กลัวสุดๆแต่รอบนี้มันหนักกว่าเดิมแล้วก็มีหนุ่ม2 คนนั้นมาพอดีพวกเราเลยรู้สึกเหมือนปลอดภัยขึ้นนิดหน่อยแล้วก็เล่าต่อว่าเมื่อคืนก็เหมือนเดิมเลยแม่แต่รอบนี้มันแรงมากกว่าเดิมอีกเหมือนมันจะเข้ามาในบ้านจริงๆแล้วโชคดีที่หนุ่ม2 คนนั้นมาพอดีมาคุยกับพวกเราถึงได้วางใจขึ้นไม่งั้นคงไม่กล้านอนเลยจริงๆพอกินข้าวเย็นเสร็จแม่ก็หันไปพูดกับพ่อด้วยสีหน้ากังวลว่าพ่อดูสิลูก2 คนไปนอนที่ไร่แล้วมีอะไรไม่รู้มาหลอกตลอดเลยแบบนี้มันต้องมีอะไรแล้วนะพ่อควรไปดูให้รู้เรื่องเลยแล้วพ่อก็เลยหันไปถามลูกสาวตรงๆว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ลองเล่าให้ละเอียดอีกทีลูกสาวทั้ง2ก็เลยเล่าซ้ำอีกครั้งว่าพวกเราไปนอนค้างที่ไร่มาเป็นปีๆแล้วไม่เคยมีอะไรเลยแต่ช่วงนี้อยู่ๆก็มีเสียงเหมือนเสือเหมือนแมวมาเคาะผนังเขย่าบ้านเหมือนจะเข้ามากัดพวกเราตอนแรกพวกเรากลัวมากจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วพอผ่านไปสักพักก็มีหนุ่ม2 คนนั้นมาพอดีพวกเราถึงโล่งใจขึ้นนิดหน่อยแต่เมื่อคืนมันหนักกว่าเดิมอีกเหมือนมันจะเข้ามาในบ้านจริงๆแล้วก็ยังดีที่หนุ่ม2 คนนั้นมาช่วยอยู่ด้วยพ่อไหมเกลอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่หนักว่าไม่ต้องกลัวถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวถ้าลูกไปเดี๋ยวพ่อจะไปด้วยจะไปดูให้เห็นกับตาว่ามันเป็นตัวอะไรแน่ลูกสาวทั้ง2ได้ยินก็ยังไม่หายกลัวมันเป็นความกลัวที่ค้างอยู่ในหัวมันหลายคืนแล้วถึงพ่อจะไปด้วยก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจอยู่ดีแต่ก็ไม่กล้าขัดอะไรพอถึงเย็นวันถัดมาพ่อก็พาทั้ง2 คนกลับไปที่ไร่อีกครั้งคราวนี้บรรยากาศมันเงียบแปลกกว่าเดิมลมก็แทบไม่มีเสียงสัตว์ก็ไม่ค่อยได้ยินพอถึงบ้านพักที่ไร่ทุกคนก็เข้าไปอยู่ข้างในพ่อเลือกนอนข้างเตียงลูกสาว2 คนนอนบนเตียงแต่คืนนั้นทั้งคืนกลับเงียบสนิทไม่มีเสียงเคาะไม่มีเสียงร้องไม่มีอะไรเลยเหมือนทุกอย่างหายไปเฉยๆจนเช้าก็ยังปกติพอเช้ากลับมาบ้านพ่อก็พูดเรียบๆว่าไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ลูกสาว2 คนก็มองหน้ากันก่อนจะตอบแบบงงๆว่าไม่รู้เหมือนกันพ่อคงเป็นเพราะพ่อมาด้วยแหละมันเลยไม่กล้ามาละมั้งพ่อก็หัวเราะในลำคอเบาๆแล้วพูดต่อว่างั้นก็ไม่ต้องกลัวเอาไว้รอบหน้าถ้ามันมาอีกเดี๋ยวพ่อจะดูเอง
ให้รู้เรื่องไปเลยว่ามันคืออะไร ผ่านไป2-3 คืน ทุกอย่างก็ยังดูปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ทั้ง3ก็กลับไปที่ไร่อีกเหมือนเดิม ลูกสาว2 คนทำงานเหมือนทุกวัน รีบจับไก่ ปิดเล้าไก่เสร็จก็กลับเข้าบ้านพักพ่อก็ยังนอนอยู่ข้างๆตามเดิม บรรยากาศช่วงหัวค่ำยังปกติ แต่พอเข้าสู่ช่วงดึก ความเงียบเริ่มหนาขึ้นอีกครั้ง เหมือนอากาศในบ้านมันหนักขึ้นทีละนิด แล้วมันก็เริ่มอีกครั้ง เสียงเบาๆดังขึ้นจากข้างนอกก่อน ตึง ตึง เหมือนมีคนเดินรอบบ้าน จากนั้นก็เริ่มมีเสียงแปลกๆแทรกเข้ามา เมียว เมียว สลับไปมาไม่เป็นจังหวะ ก่อนจะกลายเป็นเสียงข่วนผนังบ้าน ครืด ครืด ตามด้วยเสียงเคาะแรงๆ ตึง ตึง แล้วทั้งบ้านก็เริ่มสั่นจริงๆ เหมือนมีอะไรมาดึงมาดันจากรอบด้าน แต่คราวนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง เพราะพ่อยังนอนนิ่งอยู่ ก่อนหน้านี้พ่อเคยพูดไว้ชัด ว่าถ้ามันมาอีก อย่าโวยวาย อย่าร้อง อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวพ่อจะไปดูเองว่ามันเป็นอะไร เสียงข้างนอกยังทำต่อเนื่อง ทั้งร้อง ทั้งข่วน ทั้งเขย่า บ้านเหมือนจะพังเข้าไปให้ได้ แต่พ่อค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ แบบไม่รีบร้อน มือเอื้อมไปหยิบปืนที่เตรียมไว้ตั้งแต่หัวค่ำแล้วค่อยๆใส่กระสุน เสียงเหล็กกระทบกันเบาๆในความมืด ไอ้พวกหมาจรจัดมันหลอกลูกสาวกูแบบนี้เหรอ พ่อพึมพำเสียงต่ำสีหน้าจริงจังจัด แล้วก็เดินไปที่ประตู ก่อนจะเปิดออกพรวดเดียว พร้อมเสียงปืน ปัง เสียงปืนดังสนั่นกลางไร่ แสงไฟจากปากกระบอกวาบออกไปในความมืด กลิ่นดินปืนฟุ้งทันที จากนั้นเสียงข้างนอกที่เคยดังโวยวายเมื่อกี้เงียบกริบในเสี้ยววินาทีเดียว เหมือนโดนตัดขาด แล้วมีเสียงฝีเท้าวิ่งกระหน่ำออกไปทันทีตกตกตกเสียงวิ่งกระแทกพื้นดินกลางไร่ดังชัดเจน ตามด้วยเสียงต้นข้าวโพดโดนเหยียบหักกรอบแกรบไปหมด วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต เสียงหอบ เสียงสะดุด เสียงล้มลุกคุกคลานปนกันมั่วไปหมด ก่อนจะหายลับไปในความมืด พ่อรีบใส่กระสุนเพิ่มอีกนัด แล้วยกปืนขึ้นยิงขึ้นฟ้า ปั้ง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วไร่ พร้อมตะโกนเสียงแข็งออกไปกลางความมืด 2 ตัวนี้ฟังไว้ อย่ามาดูถูกกู อย่ามาทำให้ลูกกูกลัวอีก ถ้ากล้ามาอีกกูไม่ปล่อยไว้แน่ ในความมืดไม่มีเสียงตอบกลับ เหลือแค่ความเงียบที่หนักกว่าเดิม ฝั่งหนุ่มทั้ง2ตอนนั้นกำลังวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต เหงื่อแตก หอบหนัก วิ่งสเปะสปะในความมืดจนแทบไม่รู้ทิศ ตายแน่ ตายแน่แล้วรอบนี้ คนหนึ่งพูดทั้งหอบ วิ่งก่อนอย่าหันหลัง อีกคนตะโกนเสียงสั่น เสียงเท้าวิ่งกระทบดินดังรัว ตึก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 เหยียบต้นข้าวโพดหักไปเรื่อยๆแบบไม่สนอะไรแล้ว วิ่งเหมือนคนหลุดจากกับดัก จนแทบจะล้มหลายครั้ง แต่ก็ยังพยายามหนีต่อ จนในที่สุดทั้ง2ก็วิ่งมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน สภาพเหมือนคนเสียขวัญ หอบจนพูดแทบไม่ออก หน้าซีดมือสั่น จบแน่รอบนี้พ่อมันรู้แล้ว คนหนึ่งพูดเสียงแห้ง อีกคนพยักหน้าแรงๆ เอาไงวะ แล้วทั้ง2ก็ยืนโหบอยู่ตรงนั้นกลางความมืด เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่า คืนนี้มันไม่ใช่แค่การแกล้งเล่นอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นเรื่องจริงที่กำลังย้อนกลับมาหาพวกเขาเต็มๆแล้วจริงๆ พ่อของไมเกอร์จึงเปิดไฟฉายขึ้นมาส่องไปทั่วห้อง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง แต่กดดันว่า ไม่ต้องกลัว หมาจรจัด2 ตัวนั้นพ่อรู้แล้ว มันที่ทำเป็นผี เป็นเสือ เคาะบ้านเขย่าบ้าน เมื่อกี้เสียงแบบนั้นใช่ไหม ลูกสาวทั้ง2พยักหน้าทันที แล้วตอบเบาๆว่า ใช่ พ่อจึงหันมามองตรงๆแล้วพูดต่อว่า 2 ตัวนั้นไม่ใช่ผี ไม่ใช่เสือหรอก
เป็นหนุ่ม2 คนที่ชอบมาหลังจากมีเสียงพวกนั้นใช่ไหมคำพูดนั้นเหมือนสะกิดบางอย่างในหัวของไมเกอร์กับเซียทั้งสองนิ่งไปชั่วขณะก่อนความคิดจะเริ่มต่อกันติดทีละชิ้นเสียงเสือเสียงแมวเสียงเคาะบ้านและหนุ่ม2 คนที่โผล่มาพอดีทุกครั้ง ทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแบบที่น่าขนลุกเกินไปจนทั้งสองเริ่มมั่นใจว่ามันไม่ใช่ผีแน่ๆแล้วมันคือคนจริงๆที่จงใจมาทำให้กลัวเพื่อจะได้เข้าใกล้พวกเธอพ่อจึงพูดเสียงเข้มอีกครั้งว่าบอกมาใครเป็นคนทำไมเกอร์กับเสียสบตากันแล้วพูดพร้อมกันเบาๆว่าเย่งกับเย่พอเงียบไปเสี้ยววินาทีก่อนจะถามต่อทันทีว่าแล้วมันอยู่ที่ไหนลูกสาวตอบว่าอยู่หมู่บ้านฝั่งนู้นพ่อพยักหน้าแล้วพูดสั้นๆแต่หนักแน่นว่าโอเคงั้นไม่มีอะไรแล้วนอนเถอะพรุ่งนี้พ่อจะไปเอาเรื่องเองเช้าวันถัดมาพ่อไม่รอช้าให้เสียเวลาเลยสักนิดเขาเรียกญาติคนหนึ่งให้ไปส่งข่าวถึงบ้านของเย่งกับเย่ทันทีโดยฝากคำพูดไปแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมว่าจะเอายังไงถ้าคิดจะแต่งกับลูกสาวฉันก็รีบมารับผิดชอบซะอย่าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาทำให้คนแก่ตกใจกลางคืนแบบนี้แล้วฉันจะเอาค่าไก่ค่าเสียขวัญด้วยญาติคนนั้นก็เดินไปถามหาบ้านของเย่งกับเย้ยจนเจอแล้วก็ไปบอกถึงเรื่องทั้งหมดตั้งแต่เสียงหลอกกลางคืนจนถึงพ่อของฝ่ายหญิงที่โกรธจัดและต้องการคำตอบพอไปถึงบ้านหนุ่มทั้งสองพ่อแม่ของเย่งกับเย้ยก็เรียกตัวลูกมาคุยทันทีด้วยสีหน้าจริงจังพวกแกไปทำแบบนั้นจริงไหมเย่งกับเย้ยยืนอึ้งอยู่พักหนึ่งก่อนจะก้มหน้ารับว่าใช่พวกเราทำจริงเท่านั้นแหละเสียงด่าก็ปะทุขึ้นทันทีไปทำอะไรแบบนั้นไม่อายคนอื่นเขาบ้างเลยเหรอสุดท้ายทั้งสองจึงยอมเล่าทุกอย่างตั้งแต่โดนคนในหมู่บ้านอีกฝั่งดูถูกไปจนถึงมีคนสอนให้ใช้วิธีแกล้งเป็นผีเป็นเสือเพื่อให้สาวกลัวแล้วจะได้คุยง่ายขึ้นพอไปลองทำก็ได้ผลจริงเลยทำต่อโดยไม่คิดว่าจะมีผู้ใหญ่ตามมาด้วยแถมยังไม่รู้ว่าคืนนั้นพ่อของไหมเก๋อถือปืนอยู่ในบ้านด้วยทำให้ทุกอย่างพังไม่เป็นท่าพ่อของเย่งกับเย้ยได้ฟังแล้วก็ถอนหายใจหนักก่อนจะพูดเสียงนิ่งแต่เด็ดขาดว่างั้นก็เป็นเรื่องแล้วสิทีนี้จะเอายังไงถ้าจะแต่งก็ต้องไปขอให้ถูกต้องไม่งั้นก็ต้องชดใช้ให้เขาไม่งั้นจบไม่ได้เย่งกับเย้ยก้มหน้าก่อนจะมองหน้ากันแล้วพูดเบาๆว่าถ้างั้นก็ไปพามาแต่งเลยดีกว่าเย่งจึงไปพาคนพี่ส่วนเย้ก็ไปพาคนน้องกลับมาตามคำตกลงของผู้ใหญ่ไม่นานนักก็มีการดูฤกษ์ยามจัดงานแต่งอย่างเร่งรีบแต่เป็นทางการในหมู่บ้านใครมาจัดของใครก็จัดไปเป็น2 งานซ้อนอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความเขินปนเงียบแปลกๆมากกว่าจะเป็นความสนุกแบบงานแต่งปกติพ่อของไหมเก๋อกับเซียยังนั่งคุมอยู่เหมือนเดิมสีหน้าไม่ได้ยิ้มง่ายๆแต่ก็ยอมให้ทุกอย่างเดินไปตามขนบแล้วพูดกับทั้ง2 หนุ่มแบบตรงๆว่าพวกเจ้าทำให้ข้าตกใจกลางคืนก็ต้องมีค่าปรับเรียกขวัญไข่ไก่ต้องมีไก่ต้องมีเอาไปฟื้นขวัญข้าเย่งกับเย้ก็ได้แต่พยักหน้ารับแบบเสียไม่ได้เพราะรู้ว่าหนีไม่ได้แล้วยิ่งกว่านั้นพอเย้ที่แต่งกับคนน้องก็โดนพ่อปรับเหมือนกันไม่ต่างกันเลยกลายเป็นว่าทั้ง2 คนต้องยอมจ่ายทั้งค่าปรับและค่าเรียกขวัญให้พ่อของฝ่ายหญิงอย่างเลี่ยงไม่ได้ระหว่างงานแต่งทั้ง2ก็พาลูกสาวกลับไปใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆแบบสามีภรรยาเต็มตัวแต่ในใจยังมีความอายอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะเวลาที่พ่อของฝ่ายหญิงมองมาทีไรเหมือนโดนจับผิดตลอดเวลาผู้คนในหมู่บ้านเองก็รู้เรื่องทั้งหมดแล้วเอาไปพูดต่อกันทั้งหมู่บ้านว่าเป็นเรื่องของหนุ่ม2 คนที่ไปแกล้งเป็นผีสุดท้ายโดนผู้ใหญ่จับได้แล้วต้องแต่งงานแก้เรื่องกันไปกลายเป็นเรื่องอายทั้งคู่ไปเลยอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากนั้น
เย่งกับเยก็ใช้ชีวิตกับสาวทั้ง2 คนจริงๆตามที่ตกลงกันไว้เรื่องในไร่ข้าวโพดก็ถูกจัดการใหม่ให้ลูกชายในบ้านไปเฝ้าแทนไม่ต้องให้ลูกสาวไปนอนค้างอีกแล้ว พอไม่มีคนไปอยู่เฝ้าแบบเดิมบรรยากาศในไร่ก็กลับมาเงียบสงบเหมือนเดิมไม่มีเสียงเสือไม่มีเสียงแมวหรือเสียงเคาะบ้านกลางคืนอีกเลยทั้งที่ก่อนหน้านั้นเคยคิดว่าจะมีอะไรลึกลับมาหลอกซ้ำๆแต่พอเรื่องทุกอย่างถูกเปิดโปงมันก็เหมือนถูกปิดจบลงทันทีและแม้บางคนในหมู่บ้านจะพูดเล่นกันว่าอยากให้มีอีกเพื่อจะได้เป็นเรื่องเล่าต่อแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยเหมือนเรื่องผีเสือในไร่นั้นมันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรกมีแค่ความกลัวและคนที่แกล้งสร้างมันขึ้นมาเท่านั้นโอเคก็ประมาณนี้แหละครับเรื่องนี้ ทุกคนฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับน่ากลัวจริงไหมเอาซะทุกคนหวาดกลัวกันหมดเลยใช่ไหมครับ ถ้ามองกันดีๆเรื่องนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราได้เหมือนกันนะครับว่าอย่าตกใจเกินไปในสิ่งที่ได้ยินหรือสิ่งที่เราเห็นบางครั้งเราอาจจะเห็นไม่ชัดหรือคิดไปเองก็ได้ทำให้กลัวเกินไปจนไม่ได้ตั้งสติคิดวิเคราะห์ว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีข้อคิดและอุทาหรณ์ให้เราได้ดีเลยสุดท้ายนี้ไม่ว่าทุกคนจะทำงานอยู่ไหนก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเหนื่อยได้ท้อได้แต่ขอให้อย่าหยุดเดินเพราะทุกก้าวที่เราทำมันคือการสร้างอนาคตของเราเองแล้วก็อย่าลืมครอบครัวของเราที่รออยู่ข้างหลังนะครับหาเงินได้เยอะๆก็อย่าลืมกลับไปดูแลพ่อแม่พี่น้องคนที่บ้านเพราะสุดท้ายแล้วเงินมันมีค่าแต่ครอบครัวมีค่ามากกว่านะครับขอให้โชคดีทุกคนครับอะไรดีก็เก็บไว้อะไรไม่ดีก็ปล่อยมันไปนะครับแล้วเจอกันเรื่องหน้าสวัสดีครับ